ทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปนะหนุ่ยครูขยะในคลิปนี้เป็นเศษลังกระดาษนะครับเศษลังกระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับจะทำเป็นลักษณะของชั้นแขวนนะครับติดผนังใช้งานกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกระดาษลังกระดาษกล่องเหลือใช้ครับผม